วันที่ 31 มกราคม 2568 เวลา 12 นาฬิกานายวิเชียรพิกุลกลิ่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่ควบคุมเพลิงไหม้บ้านประชาชนในหมู่บ้านเล็กไซวิลสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้และไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต